ตะเกียงเจ้าพายุครับเป็นตัวแม็กนะครับกระเช้าเล็กเยอรมันของเพื่อนสมาชิกนะครับทำระบบเรียบร้อยแล้วครับพ่นไฟนะครับนี่ครับทดสอบพ่นไฟครับนี่ครับพ่นไฟใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับหาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ